เป็นถนนเรียบชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียครับซานฟรานซิสโกนะครับก็จะมีคนจอดรถบริเวณทางเราเลยสิมีคนนะจอดทำอะไรนะผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับจะเลี้ยวซ้ายอันนี้เขาลงไปเที่ยวทะเลครับรู้สึกว่าคลื่นนะครับแรงไม่เบาทีเดียวนะครับก็เป็นไม่ทราบเรียกยานอะไรนะครับเนี่ยมีป้ายนะครับก็บอกว่าห้ามนะครับไฮกิ้งห้ามไปคลายบริเวณนั้นนะครับห้ามปีนก็คงจะเป็นอันตรายนะครับก็จะมีคนจอดรถข้างทางนี่นะครับถือว่าอากาศดีนะครับวันนี้นะครับไม่หนาวเกินไปและที่สำคัญที่สุดก็คือวิสัยทัศน์เปิดนะครับมองเห็นอะไรได้ชัดเจนสวยครับแต่ออกไปข้างนอกน่าจะหนาวนะครับลมพัดเย็นคนขับรถข้างหน้าท่าทางมันจะขับรถไม่ค่อยเก่งเบรกต้องใส่กลัวตกหน้าผานะครับโอ้ยนี่เมืองอะไรเอ่ยนี่ครับเป็นชายหาดนะครับลงไปก็มีคนมาเดินเล่นไม่สวยเหมือนชายหาดบ้านเรานะครับทรายดูแล้วไม่ค่อยจะนิ่มเท่าไหร่อันนี้กะประมาณจากสายตานะครับแต่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับมองเห็นยาวริ้วเลยนะครับเนี่ย